ซื้อ iPad เครื่องเดียวแล้วพร้อมใช้งานเลยไหมหรือว่าต้องซื้ออุปกรณ์อะไรอีกบ้างคลิปนี้ก็เลยอยากมาทำ beginner guide สำหรับคนซื้อ iPad เครื่องแรกกันค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับคอนเทนต์ iPad กันอีกแล้วนะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำเป็นคอนเทนต์สำหรับมือใหม่ที่อยากจะใช้ iPad เพราะส่วนตัวตอนที่เราซื้อ iPad เครื่องแรกคือนอกจากสเปคที่เราจะเลือกเป็น Air เป็น Pro อะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกต่อด้วยว่าแล้วเราจะเลือก iPad ขนาดที่เท่าไหร่ต้องซื้อ Apple Pencil แล้วแบบฟิล์มจำเป็นไหมเคสแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราที่สุดเราก็เลยอยากจะมาสรุปรวมจากประสบการณ์การใช้งานว่าอะไรที่จำเป็นแล้วก็อะไรที่ไม่ต้องมีก็ไม่เป็นไรในการใช้iPad นะคะเป็นคู่มือเบื้องต้นสำหรับคนซื้อ iPad เครื่องแรกสำหรับเรื่องแรกนะคะมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ iPad มาก่อนเลยถ้าเกิดแบบสรุปแบบที่เอาเข้าใจง่ายเลยเนี่ยตอนนี้ iPad เนี่ยจะมีรุ่นที่สำคัญอยู่ประมาณ3รุ่นนะคะก็คือรุ่นธรรมดาที่เขาเรียกว่า Gen 8 9 10อะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปกระโดดขึ้นมาก็จะเป็นรุ่น Air แล้วก็รุ่นท้ายสุดก็คือจะเป็นรุ่น Pro นะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Gen รุ่น Air หรือรุ่น Pro เนี่ยก็อยู่ในนามสกุล Apple ทั้งหมดแต่ละคนก็จะมีความสามารถและก็ความเก่งกาจที่แตกต่างกันไปส่วนตัวเนี่ยเราจะได้รับคำถามบ่อยๆว่า iPad Air สามารถตัดต่อได้ไหม iPad Pro สามารถทำกราฟิกได้ไหมหรือ iPad Gen ธรรมดาสามารถทำงานหนักๆได้ไหมอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่เราเคยมีโอกาสได้ลองใช้ทั้งรุ่น Gen รุ่น Air แล้วก็ Pro นะคะทั้ง3พี่น้องเนี่ยสามารถทำทั้งตัดต่อกราฟิกเขียนโน้ตทำสรุปทำสไลด์คือทั้ง3รุ่นสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่นไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะมี App Store นะคะที่ให้เราไปสามารถโหลดแอปเพื่อทำการตัดต่อทำกราฟิกทำการจดโน้ตอะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ iPad รุ่นไหนเราก็สามารถไปโหลดเจ้าแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมอันนั้นมาใช้ในเครื่องตัวเองได้แต่จะช้าจะเร็วทำงานชิ้นนี้แล้วจะหงุดหงิดไหมอันนี้ก็จะเริ่มขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วก็สเปคมากขึ้นนะคะซึ่งนาคิดว่าการเลือกเป็น Gen Air หรือ Pro เนี่ยแล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ personality แล้วก็ routine วิธีการใช้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกรุ่นอะไรก็ตามไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกถ้าเราพอใจถ้าเราใช้ได้นั่นถือว่าจบและเพียงพอนะคะและคำถามข้อต่อมาเป็นคำถามที่นัทเองก็ถามตัวเองตอนจะซื้อ iPad เหมือนกันนะคะว่าแล้วเราควรจะเลือกซื้อ iPad ไซส์ไหนดีเพราะว่าตอนในตลาดตอนนี้มันก็มีหลากหลายไซส์มากๆเลยเวลาที่เราจะเปรียบเทียบกันเนี่ยเราก็จะมีเลขอยู่ในใจประมาณ3อย่างนะคะก็คือจะมี13นิ้ว11นิ้วแล้วก็เครื่องมินิที่เป็นเล็กสุดเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนจะลังเลระหว่าง13กับ11เนาะ11นิ้วเป็นไซส์ที่นัดใช้ตอนเรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกมากเป็นไซส์ที่เข้ามือมากถือมือเดียวแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักข้อมือจนเกินไปเอาไปเรียนก็คือถือง่ายพกคล่องรู้สึกว่าใช้ iPad 11นิ้วแล้วไม่เป็นบ้าหอบฟางคือมันใส่กระเป๋าง่ายแล้วเราก็ไม่ต้องพกกระเป๋าเสริมเพื่อแบบเอามาใส่ iPad อีกทีนะคะแต่หลังจากที่เราลองเปลี่ยน11นิ้วเป็นลองใช้13นิ้วขอบอกเลยว่าไม่เคยกลับไปใช้11นิ้วอีกเลยเพราะมันเต็มตามมากสุดๆนะคะคือตอนที่เราใช้11เนี่ยมันก็เต็มตาแล้วอยู่พอสมควรแต่ว่าพอเราแบบขยับขึ้นมาเป็น13นิ้วนะคะทุกอย่างคือยิ่งเต็มตาเข้าไปใหญ่มันรู้สึกว่า experience ในการใช้ iPad มันมีความแจ่มชัดมันมีความแบบสะใจมากยิ่งขึ้นมันเต็มตาเขียนอะไรก็รู้สึกฟินไปหมดทำให้เรารู้สึกว่า iPad ขนาดประมาณ13นิ้วเนี่ยมันเหมือนกระดาษ A4 แผ่นหนึ่งเลยแล้วมันแบบมันมีพื้นที่เขียนได้เยอะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเวลาใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เสพติดจอใหญ่มีรายละเอียดที่ต้องแบบทำงานบน13นิ้วเยอะๆก็จะชอบรุ่นนี้นะคะอย่าง13นิ้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ฟินมากกับตอนทำงานแนว multitasking หรือว่างานอะไรที่มันมีรายละเอียดเยอะๆอย่างเช่นใครที่วาดรูปแบบเลเยอร์เยอะๆใครที่อยากได้พื้นที่ในการร่าง mind map วาดแบบวาดโครงเขียนโน้ตจดโน้ตอะไรต่างๆ13นิ้วเป็นอะไรที่เต็มลูกตามากนะคะซึ่งจริงๆนะก็อยากจะเชียร์ทุกคนไป13นิ้วเพราะว่านะก็ชอบมากแต่มันก็มีจุดหนึ่งที่อาจจะต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็คือเราไม่เคยอยากเอา13นิ้วออกจากบ้านเลยเพราะมันหนักมากถึงแม้ว่า iPad 13 นิ้วรุ่นใหม่ๆจะออกแบบให้มันบางยังไงแต่พอแบบมันไปรวมร่างกับเคสกันกระแทกยังไง iPad เราก็หนักอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้น iPad 13 นิ้วนะไม่เคยอยากเอาออกจากบ้านเลยแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องเอาออกจากบ้านจริงๆมันก็เอาออกได้แต่วันนั้นจะเป็นวันที่พรุงพรังมากด้วยความที่นัดกลัวมันงอนัดก็เลยจะต้องใส่กระเป๋าแยกอีกใบหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นกระเป๋าของเรามันจะงอกขึ้นมาแล้วก็ทำให้การเดินทางหรือว่าการแบกออกไปข้างนอกมันจะแบบค่อนข้างที่จะบ้าหอบฟางเล็กน้อยไม่เล็กน้อยหรอกก็หอบฟางอยู่
นัทก็เลยคิดว่า13นิ้วเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำงานอยู่กับที่ใช้ iPad อยู่กับที่อย่างเช่นนัทยังใช้13นิ้วอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำงานที่บ้านแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องหยิบ iPad ออกไปทำงานหน้างานบ่อยๆอย่างเช่นสถาปนิกเราต้องไปยืนวาดแบบกลางหน้างานตรงนั้นแล้วก็ย้ายหน้างานไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างปวดข้อมือแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบทรงตัวลำบากนิดนึงนะคะหรือถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนสมัยเรียนอะของนี่ที่ธรรมศาสตร์อะโต๊ะเลคเชอร์อะมันเล็กมากคือพื้นที่เขียนมันน้อยมากแล้วก็ต้องย้ายเซกเรียนบ่อยๆและทุกห้องตอนนั้นอะมันเป็นโต๊ะเลคเชอร์เล็กๆแบบนั้นอะถ้าเกิดเป็น11นิ้วก็จะคล่องตัวกว่าหรือว่าตอนนี้โต๊ะที่มหาลัยของทุกคนอาจจะกว้างใหญ่แล้วนะคะส่วนมาคุยกันเรื่องจอที่เล็กที่สุดนะคะก็คือเป็นรุ่นมินินี่เองถ้าเกิดเอามินิไปเทียบกับ iPad 13 นิ้วมันแทบจะเป็นแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะซึ่งเอาจริงๆตอนแรกนะก็คิดว่าตัวเองจะใช้มินิไม่บ่อยแต่ว่าหลังจากที่ได้ลองใช้เขาได้ลองถือเขาแบบนี้นะคะใช้ iPad mini สนุกมากการจะเลือกซื้อ iPad mini เนี่ยนะก็เลยคิดว่าคนที่จะใช้แล้วเหมาะจะเป็นสายเสพมากกว่าสายสร้างสายเสพก็คือคนที่ชอบอ่านชอบเสพข่าวชอบดูชอบพกไปนู่นแล้วก็เสพนู่นเสพนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่ไม่ค่อยหยิบ Apple Pencil มาใช้กับ iPad mini สักเท่าไหร่เพราะว่านะเคยเป็นฝ่ายสายสร้างใน iPad mini นะคะอย่างเช่นจดโน้ตหรือว่าทำปกกราฟิกใน Procreate อย่างเงี้ยคือด้วยความที่จอเขาเล็กอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเพ่งเยอะกว่าปกติตาเราอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็เวลาจะเขียนอะไรก็ตามมันสุดขอบจอค่อนข้างเร็วทำให้เราต้องยกข้อมือแล้วก็เลื่อนกระดาษเลื่อนอะไรเงี้ยบ่อยๆนั่นก็เลยคิดว่าเครื่องนี้ iPad mini เนี่ยจะเหมาะกับสายเสพมากกว่าแล้วก็เป็นการเสพที่สามารถฟิตได้กับทุกกระเป๋าไม่รุงรังเลยเป็นคลีนเกิร์ลสุดๆแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี iPad mini ในกระเป๋าขนาดกระเป๋าใบเล็กมากก็ยังสามารถใส่ได้ซึ่งส่วนใหญ่ที่นัทเคยเห็นแล้วก็ไปถามมานะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่มี iPad 13 นิ้วจะชอบมีสำรองเป็น iPad mini แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ตามก็ล้วนแล้วแต่อยู่ที่ความพอใจถ้าเกิดเราพอใจรุ่นนี้แล้วเราจะใช้แบบอื่นมันก็จะสามารถใช้ได้แน่นอนค่ะ เอาความพอใจเป็นหลักหลังจากที่เราเลือกรุ่น iPad หรือว่าขนาด iPad ได้แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีและแนะนำว่าควรจะมีนะคะก็คือฟิล์มนัดติด iPad ให้ฟิล์มตัวเองนัดติด iPad ให้ฟิล์มตัวเองนัดติดฟิล์มทุกรุ่นนะคะคือรู้สึกว่าใจไม่กล้าพอที่จะใช้ iPad แบบไม่ติดฟิล์มเลยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตอนไหนหลักๆฟิล์มในตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2แบบด้วยกันคือฟิล์มกระจกกับฟิล์มกระดาษนะคะอย่างแรกถ้าเกิดเป็นฟิล์มกระจกเนี่ยถ้าเกิดเราติดลงไปบน iPad แล้วมันจะมีความใสมีความแก้วมากๆทำให้สิ่งที่เราเห็นบนจอเนี่ยมันจะชัดตาแตกมากคือมันก็จะเหมือนไม่ได้ติดอะไรลงไปเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นกระจกแล้วมันก็ใสๆนะคะทำให้สิ่งที่ตามมาคือเวลาเราใช้ Apple Pencil เขียนลงไปเนี่ยมันจะลื่นมากคือนอกจากไปแบบคุยกับเพื่อนๆคนอื่นแล้วก็ประสบพบเจอเองเหมือนกันนะคะว่าใช้เจ้าฟิล์มกระจกเนี่ยมันค่อนข้างลื่นสำหรับการเขียนเราจะรู้สึกว่าการควบคุมลายมือบนฟิล์มกระจกค่อนข้างยากแล้วก็ด้วยความที่มันลื่นไหลมากบางทีรู้สึกว่าปวดข้อมือเวลาเขียนนานๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีฟิล์มอีกประเภทหนึ่งที่เข้ามาตอบเพนพอยต์ตรงนี้นะคะก็คือฟิล์มเนื้อกระดาษนั่นเองซึ่งฟิล์มเนื้อกระดาษเนี่ยมันก็เป็นฟิล์มอันนึงที่สามารถปกป้อง iPad ของเราได้เหมือนกันแต่ว่าฟิล์มกระดาษเนี่ยเจ้าเนื้อฟิล์มมันจะมีความสากมากขึ้นทำให้เวลาเราหยิบ Apple Pencil แล้วเขียนลงไปเนี่ยมันจะมีความฝืดนิดนึงเหมือนเวลาที่เราจะหลดปากกาลงกระดาษจริงๆที่มันจะไม่ได้ลื่นปลื้ดเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงตอนเขียนบนฟิล์มกระดาษว่ามันแบบอย่างนี้เลยนั่นก็เลยทำให้ฟิล์มกระดาษเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเขียนชอบวาดรูปมากๆซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในทีมฟิล์มกระดาษนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบเขียนแต่ว่าการที่ใช้ฟิล์มกระดาษเนี่ยสิ่งที่จะต้องแลกมานิดนึงก็คือเราจะมีความรู้สึกว่าฟิล์มมันขุ่นนิดแบบนิดเดียวหน้าจอที่เราเห็นมันก็ยังใสกิ้งเหมือนกันแต่อย่างเราเองที่ใช้ฟิล์มกระดาษเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าความขุ่นตรงนั้นที่มันเล็กมากๆมารบกวนการแบบใช้ iPad อะไรนะคะเราก็เลยใช้ฟิล์มกระดาษได้แบบเพลินๆเพราะฉะนั้นฟิล์มกระจกนั่นก็เลยรู้สึกว่าจะเหมาะกับคนที่เป็นสายเสพส่วนใครที่เป็นสายสร้างชอบวาดชอบเขียนชอบลากอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับฟิล์มกระดาษก็ได้ถ้าเกิดเป็นแบรนด์สำหรับฟิล์มที่นัดติดตลอดเนี่ยแล้วซื้อมาติดเองที่บ้านง่ายๆเนี่ยคือนัดจะติดฟิล์มโฟกัสนะคะต่อไปมาพูดถึง Apple Pencil กันบ้างจริงๆนะว่า Apple Pencil เนี่ยกับการใช้ iPad ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะคะแต่ว่าซื้อให้ตรงรุ่นเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีทั้ง Apple Pencil Gen 1 Gen 2 หรือว่าเป็น Pencil Pro ก็มีนะคะแล้วมันก็จะมีคำถามบางข้อตามมานะคะอย่างเช่นเราจำเป็นต้องใส่ปลอกซิลิโคนไหมหรือว่าจำเป็นที่จะต้อง
เปลี่ยนหัวของหัว Apple Pencil ไหมนะคะซึ่งสำหรับนัทรู้สึกว่าไม่จำเป็นจริงๆแค่แกะกล่องออกมาแล้วมันเป็น Apple Pencil เปลือยๆอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วมันก็ใช้งานสนุกมากๆแล้วนะคะแต่สำหรับนัททั้งใส่ซิลิโคนแล้วก็เปลี่ยนหัว Apple Pencil ด้วยนอกจากการใส่ซิลิโคน Apple Pencil บางทีมันก็เป็นเรื่องของความสวยงามก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะดีไซน์ให้มันเหมือนกับมันเป็นปลอกดินสอจริงๆอะแต่ว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่นัทใส่ปลอก Apple Pencil นะคะเพราะนัทรู้สึกว่า Apple Pencil เดิมเปลือยๆอะมันจับค่อนข้างยากนัทเป็นคนติดใช้ปากกาที่มันมีด้ามกลิบที่เป็นยางนิ่มๆอะเรารู้สึกว่ามันทำให้ดินสอของเรามีความอ้วนขึ้นนิดนึงแล้วเวลาที่เราจับเขียนอะมันค่อนข้างสบายมือแล้วก็สบายข้อมือที่เราแบบกดย้ำเขาอยู่ตรงช่วงหัวนะคะและอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆก็คือนัทอะเผลอทำดินสอตกบ่อยมาก แต่ว่าน้องก็ยังอยู่รอดปลอดภัยจนมาถึงณตอนนี้นะคะไม่เคยต้องซื้อ Apple Pencil ใหม่เลยไอ้เจ้าซิลิโคนมันนิ่มๆอ่ะมันก็ช่วยซับแรงกระแทกได้นิดนึงแบรนด์ที่แนะนำก็คือถ้าเกิดเป็นปลอกปากกาเนี่ยนัทจะแนะนำของ Elaco ที่นัทชอบ Elaco เพราะว่ายางเขาคุณภาพดีและเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะคะมันจะไม่เหนียวติดมือแล้วมันก็ยังคงฟิตกระชับอยู่กับ Apple Pencil ไม่หลวมไม่กระเถิบไม่อะไรเงี้ยนัทก็เลยชอบแบรนด์ Elaco มากๆนะคะส่วนเจ้าหัวปากกาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะ personal มากๆบางคนแบบมาเปลี่ยนเป็นใช้หัวอื่นเพราะว่าชอบเสียงเวลามันแบบขีดลง iPad มันจะมีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกึกกึกกักกักมันเหมือนแบบหัวหมุดของปากกาที่จิ้มลงบนกระดาษจริงๆอ่ะนัทเคยใช้อันที่แบบเป็น27 บาทแล้วก็เคยใช้อันแพงที่เป็น590 บาทด้วย ซึ่งมันก็โอเคทั้งคู่หัวละ27 บาทอันเนี้ยก็โอเคมากใช้ได้นานตั้ง2 ปีนะไม่เคยเปลี่ยนเลยเลิศเลยนะคะต่อไปเรื่องราวอันต่อมาที่เราจะต้องตัดสินใจกันในการใช้ iPad ด้วยนะคะนั่นก็คือเคสนั่นเองสำหรับนัทเองนะคะเคส iPad สามารถแบ่งหลักๆได้ประมาณ3แบบอย่างแรกคือเคสคีย์บอร์ดนะคะเคสคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีทั้งแบบที่แยกได้กับแยกไม่ได้อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ iPad แบบผสมพิมพ์เข้าไปด้วยเนี่ยนัทคิดว่าใช้เคสคีย์บอร์ดมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเขียนบนจอได้ด้วยแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่เหมือนกับคอมจริงๆได้ด้วยแต่นัทคิดว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดพิมพ์ขนาดนั้นสิ่งนี้ก็จะไม่จำเป็นต่อมาเคสประเภทที่2นะคะที่นัทจัดหมวดไว้ก็คือแม่เหล็ก Folio เคสประเภทนี้จะเป็นเคสที่บางที่สุดบางเหมือนกระดาษเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะแล้วนัทก็มีทุกรุ่นมันจะเป็นเคสที่เป็นแม่เหล็กแมกเนติกคือเราติดเข้าไปแบบนี้แล้วมันก็จะยึด iPad ให้เราแบบนี้เลยไม่ล่วงนะคะแล้วเราก็สามารถเปิด iPad ใช้งานปุ๊บปั๊บอะไรได้แบบคล่องแคล่วว่องไวเนาะสำหรับเคสประเภทนี้นะคะจุดเด่นของเขาคือน้ำหนักเขาเบามากและมันแบนมากมันเหมือนกับกลืนไปกับตัว iPad เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้เคสที่น้ำหนักเบานะคะแนะนำเลยว่า Folio จะถูกใจมากแต่ก็จะมีข้อควรระวังด้วยความที่เขาเป็นเคสแบบแผ่นๆแบบเนี้ยแล้วมันก็ไม่มีขอบกันกระแทกขึ้นมาเลยเราจะต้องใช้ iPad อย่างระวังมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครใช้ iPad แบบสมบุกสมบันนะคะมันก็จะนำพาเรามาสู่เคสอีกประเภทหนึ่งเคสกันกระแทกค่ะอันนี้คือเคสกันกระแทกแบบที่ยังไม่ได้ใส่ iPad ลงไปด้วยซ้ำนะคะจะเห็นได้ว่ามันมีความบึกบึนแล้วก็มีความหนามากกว่าเคส Folio เยอะเลยแต่ก็นั่นแหละได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเคสกันกระแทกนะคะปกป้องจอของเราแบบคือรอบด้านเลยครบ360องศานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ iPad ของเราเข้าไปแล้วนะคะมันก็จะมีความหนักและบึกบึนแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือความปลอดภัยแล้วด้วยความที่เคสแบบนี้นอกจากกันกระแทกได้แล้วอะมันจะเป็นเคสที่แบบไหนๆหนักแล้ว เขาก็เลยดีไซน์อย่างอื่นเพิ่มเติมให้มันสามารถตั้งได้หลายมุมด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าเคสกันกระแทกแบบนี้มันก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์การตั้งค่อนข้างเยอะนะคะได้หลายมุมเพราะฉะนั้นเคสกันกระแทกแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้ iPad หนักๆสมบุกสมบันอยากใช้เต็มที่ไม่ต้องมาระวังอะไรมากมายนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ beginner guide แบรนด์เคส iPad ที่นัดแนะนำนะคะอย่างอันนี้ที่ใส่อยู่ก็คือเป็นของ ESR Magnetic Case เนาะแล้วก็จะมีของแบรนด์ Morph ที่ดังเหมือนกันแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากก็คือ Sugu นะคะแต่ว่า3แบรนด์ที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์เคสทั้งที่แบบคลีนก็มีหรือว่าแบบแนวบึกบึนกันกระแทกก็มีนะคะสามารถไปเลือกช้อปปิ้งกันได้ตามความชอบได้เลยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากเพิ่มเติมก็คือบางทีการเลือกเคสเนี่ยมันจะแปลผกผันกับ Apple Pencil เราได้เหมือนกันด้วยความที่นัทเป็นคนติดการใช้ Apple Pencil แบบใส่ซิลิโคนมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นัทเลือกเคสเนี่ยนัทจะต้องเลือกเคสที่ไม่มีช่องใส่ปากกาเพราะว่าเคสไหนที่มีช่องใส่ปากกาสำหรับการชาร์จเนี่ยมันหมายความว่าเราจะต้องถอดซิลิโคนออกเพื่อเอาเพนซิลเปลือยๆของเราไปชาร์จนะคะนั่นก็เลยจะต้องใช้เคสที่อนุญาตให้เราสามารถชาร์จเปลือยๆแบบนี้ได้
ซึ่งฝิ่นมากไม่ต้องถอดซิลิโคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครติดใช้ดินสอแบบต้องใส่ซิลิโคนก็อย่าลืมเช็คช่องเก็บปากกาของเคสที่เราจะซื้อด้วยนะอีกหนึ่งคำถามช่วงซื้อ iPad นะคะที่ได้รับบ่อยๆก็คือ Apple Care จำเป็นไหมอันนี้สำหรับนัทนะคะจากที่ใช้มาหลายๆเครื่องหลายๆปีนัทไม่เคยซื้อ Apple Care กับ Apple Device เลยไม่เคยเลยแต่การที่ไม่ได้ซื้อมันก็โอเคเลยมานะคะมันไม่ได้มีเหตุการณ์หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าอย่างนี้ซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยนัทก็เลยคิดว่ามันอยู่ที่ความสบายใจได้เลยแต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเหมือนกันสรุปแล้ว beginner guide นะคะนอกจากที่จะเลือก iPad จาก Gen Air Pro ว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็มาเลือกไซส์13 11 หรือ mini แล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต่อมาก็คือ Apple Pencil ที่เป็นของ Apple เลยนะคะแล้วก็เป็นฟิล์มติด iPad จะยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็แบบไหนก็ไปเลือกอีกทีนึงว่าชอบด้านหรือกระดาษมากกว่ากันเนาะแล้วก็ตบท้ายด้วยเคสนะคะก็จะช่วยปกป้องเครื่องของเราให้อยู่แล้วก็ใช้งานทำงานร่วมกันได้ไปนานๆเนาะและอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าเป็น accessory เพิ่มเติมได้เลยนะคะนี่ก็เลยเป็น beginner guide ทั้งหมดที่นัดมีมาฝากทุกคนนะคะเพราะว่านอกจากสเปค iPad ที่เราไปดูข้อมูลกันมาแล้วเนี่ยนัดคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยเราในการประกอบร่าง iPad ให้เป็น iPad ที่เราอยากใช้แล้วก็พร้อมใช้ได้มากขึ้นเนาะหลังจากคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครได้ซื้อ iPad แล้วอยากลองใช้ iPad เครื่องแรกเนี่ยในช่องของเราก็มีคลิปเกี่ยวกับ how to tutorial การใช้ iPad ในด้านต่างๆทำไว้เพียบเลยสามารถไปรับชมคลิปเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสั้นๆนิดนึงว่าธรรมชาติของแต่ละที่เป็นยังไงเป็นสถานที่ที่เราสามารถสร้างตัวตนได้แน่นแฟ้นแข่งขันเป็นคนสวยติดแกรมแล้วก็สายแฟชั่นเนาะ TikTok เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีดีแค่คลิปสั้นแล้วคอนเทนต์ช่องเล็กๆโตไวมาก